มาดูกันว่าที่ซุปเปอร์ญี่ปุ่นจะมีอะไรเหมือนสกูชี่บ้างจริงๆเราก็อยู่ไทยเนี่ยแหละแต่แค่ซุปเปอร์อันเนี้ยเขาขายของญี่ปุ่นเยอะมากอันแรกก็เจอเลยเจ้าน้องพุดดิ้งสีเขาก็น่ารักดีนะทุกคนว่าเหมือนสกูชี่ไหมต่อไปมาเสริมแคลเซียมกันเราว่าอันนี้คล้ายนะมีความน้ำเงินเข้มแล้วก็ป้ายสีแดงเหมือนกันให้เดาว่าต่อไปจะเป็นอะไรทุกคนเห็นหรือยังทาโกยากิถึงของเราจะเป็นรูปน้องหมูแต่ไม่น่ามีไส้หมูนะก็เลยเอาไส้โมจิมาแทนละกันนี่แน่ส่วนอันนี้บังเอิญเจอคุ้นๆไหมว่าเหมือนสกูชี่อันไหนของไอบรูมเดี๋ยวมาเฉลยคลิปหน้าและนี่อันนี้คือเหมือนที่สุดทุกคนคิดเหมือนกันไหมว่าอันนี้เหมือนมากฝาแฝดแทบแยกไม่ออกแล้วต่างกันแค่ขนาดไปกันต่อมาที่โซนข้าวกล่องเบนโตะใดๆและสิ่งที่เจอในโซนนี้ก็คือทากิยาโกะเล่นมุกแปลกแต่ว่านั่นแหละก็คือของที่เราเจอในซูเปอร์ญี่ปุ่นวงเล็บในไทยทั้งหมดวันนี้ทุกคนชอบอันไหนที่สุดเม้นบอกหน่อยนะเดี๋ยวคลิปหน้ามากินให้ดู